สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเอา SCV 096สู้กับไซเรนเฮดนะมาดูกันนะว่าใครจะชนะ เริ่มนี่นะเริ่มสู้กันแล้วไซเรนเฮดไปนะนี่นะ SCV 096ตัวโคตรใหญ่เลยไหนบอกว่าอมตะผู้ชนะของวันนี้นะก็คือ SCV 096นะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ